เราจะเลือกว่าเราจะให้อะไรคนอื่นได้บ้าง Also in Philippians, Paul wrote, ในอาจารย์เปาโลได้เขียนถึงเมืองฟิลิปปี each of you should look not just to his own interest. ท่านเปาโลบอกว่าแต่ละคนอย่าไปมองว่าเราต้องการอะไรเราสนใจอะไร But look for the interest of others. มองด้วยสิว่าคนอื่นเขาต้องการอะไรเขาสนใจอะไร In fact, there's another verse I think is even more powerful. มีอีกคำหนึ่งที่มีอีกข้อความหนึ่งนะคะ And it's written by Peter. ที่เขียนโดยท่านเปโตร 1 Peter chapter 4 verse 10. ท่านเปโตรนะคะเขียนไว้ใน1เปโตรบทที่4ข้อ10 Each of us has received gifts from God. ทุกคนเนี่ยก็ได้รับของประทานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า Our intelligence, ความเฉลียวฉลาดของเรา our training, ความทักษะการฝึกฝนของเรา our experiences, ประสบการณ์ที่เราได้รับในชีวิต our gifts, พรสวรรค์ของเรา all come from God. ทั้งหลายแหล่เนี่ยมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้น And why has God given us gifts? แล้วพระเจ้าให้สิ่งเหล่านี้เรามาเพื่ออะไรล่ะคะ Peter wrote, each one should use whatever gift he has received ท่านเปโตรเขียนว่าทุกคนจงใช้ทุกสิ่งทุกอย่างของประทานทุกอย่างที่พระเจ้าให้เรามาเนี่ย to serve others. เพื่ออะไรคะเพื่อปฏิบัติรับใช้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน So that's what we want our students to understand. ถ้าเราต้องการให้นักศึกษาเราเข้าใจ That the talents they have ว่าของประทานทุกอย่างความสามารถทุกอย่างของพวกนักศึก are ษา gifts from God เป็นของขวัญจากพระเจ้า and are to be used for service. เพื่ออะไรเพื่อเอาไปใช้ช่วยเหลือคนอื่นรับใช้คนอื่นใช่ไหม Their gifts are not to be used to get money for themselves. ของประทานความสามารถเหล่านี้ที่พระเจ้าประทานมาให้ไม่ควรจะเอาไว้ใช้สำหรับประโยชน์ส่วนตน Their gifts are not to be used to get position for themselves. ของประทานที่พระเจ้าประทานให้มาไม่ควรจะเอาไว้ใช้เพื่อหาประโยชน์เข้าตัวเอง Their gifts are to be used to serve others. ของประทานเหล่านี้พระเจ้าให้ไว้เพื่อเราจะมีไว้ให้ช่วยเหลือคนอื่นปรนนิบัติคนอื่น That is the purpose of their life. นั่นคือวัตถุประสงค์ของชีวิต In the Bible, we find many examples of service. ในพระคัมภีร์เราจะพบตัวอย่างหลายตัวอย่างที่ Abraham, เกี่ยวกับการรับใช้ Moses, เช่นท่านอับราฮัมท่านโมเสส Elisha, อีไลจา Esther, ท่านเอสเธอร์ all gave of themselves ทุกคนให้การช่วยเหลือให้อุทิศตัวเอง to serve others. เพื่อช่วยเหลือคนอื่นทั้งสิ้น In the New Testament, ในพระคัมภีร์ we have the widow who gave everything she had. มีหญิงม่ายที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีอยู่ในตัว We have the young boy who shared the only food he had. มีเด็กผู้ชายที่ให้อาหารที่เขามีอยู่น้อยนิดเนี่ยกับสาวก We even have a man by the name of Barnabas มีผู้ชายที่ชื่อบารานาบัส that the Bible says sold what he had and gave it to others. เขาไปขายสมบัติที่เขามีทั้งหมดแล้วก็ให้คนอื่น But perhaps the greatest example of service is Jesus และ Christ, ตัวอย่างที่ดีที่สุดในพระคัมภีร์นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง who not only taught about service, พระเยซูไม่ได้เพียงแค่สั่งสอนการรับใช้เท่านั้น but he lived a life of service. แต่ว่าพระองค์ใช้ชีวิตเพื่อการรับใช้อย่างแท้จริง The book Education says, ในหนังสือการศึกษากล่าวว่า with him, Jesus, องค์พระเยซูคริสต์ love was life, ความรักคือชีวิต and life was service. และชีวิตคือการรับใช้ And you can see that in Jesus' teaching. และเราทุกคนลองสังเกตดูในการสอนขององค์พระเยซูคริสต์
For example, he taught his students, เวลาที่พระองค์สอน whoever of you wants to be great, พระองค์บอกว่าใครก็ตามในหมู่พวกท่านเนี่ยที่อยากจะเป็นใหญ่เป็นโต let him be your minister. ขอให้คนเหล่านั้นเป็นผู้ปฏิบัติคนอื่นเสียก่อน If he wants to be the chief, the leader, และถ้าใครก็ตามที่อยากจะเป็นนายคน then he should be the servant. ขอให้กลายเป็นคนรับใช้ซะก่อนเถอะ All of us เราทุกคนคะ are leaders. เราเป็นผู้น We are leaders of our classroom, ำเราเป็นผู้นำในห้องเรียนของเรา leaders of our area of responsibility, เป็นผู้นำในหน้าที่รับผิดชอบของเรา and therefore we must be the servant. ดังนั้นเราควรจะเป็นผู้ปฏิบัติรับใช้ซะ Not ก่อน only did Jesus teach about service, ไม่เพียงแต่องค์พระเยซูคริสต์จะสอนเกี่ยวกับการรับใช้ but he modeled service in his life. แต่พระองค์เป็นแบบให้เราเห็นในชีวิตของพระองค์ด้วย You see that, for example, in the upper room, ในตัวอย่างที่อยู่ในห้องชั้นบน where Jesus washed the feet of his disciples. ที่พระองค์ทอมพระองค์ลงเพื่อจะไปล้างเท้าให้กับเหล่าสาวก But the greatest example of Jesus' service แต่ตัวอย่างที่สำคัญที่สุดน่าสนใจที่สุดขององค์พระเยซูคริสต์ was คือ at the cross. ที่ไม้กางเขนนั่นเอง Jesus said, "The Son of Man did not come to be served, พระองค์บอกว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อจะได้รับการปฏิบัติรับใช้ but to serve แต่เพื่อจะรับใช้คนอื่น and to give his life a ransom และ for many." เพื่อจะให้ชีวิตเป็นค่าไถ่แก่มวลมนุษย์ So it is on the cross of Calvary that we see the greatest example of service. เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่ดีที่สุดเยี่ยมที่สุดของพระเยซูคริสต์คือการวายพระชนบนไม้กางเขนที่คาวารี To give your life for others. ที่พระองค์ทรงให้ชีวิตของพระองค์เองเพื่อไถ่มนุษย์ It is not what we gain, มันไม่ใช่สิ่งที่เรารับอะไร but what we give แต่สำคัญก็คือเราให้อะไรแก่คนอื่นล่ะ that determines whether our life has been worth living. สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตของเรานั้นมีค่าต่อการดำรงอยู่ต่อไปหรือเปล่า Other people have also emphasized the importance of service. หลายๆ คนก็ยังได้แสดงให้เราเห็นถึงความสำคัญของการรับใช้ Vachel Lindsay, ตัวอย่างเช่นวาเชลลินซี a great author and playwright, playwright wrote plays, dramas, เป็นคนที่แต่งละครเขียนละคร wrote the following. เขียนสิ่งเหล่านี้ก็คือ The tragedy of life is not death. โศกนาฏกรรมของชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่ความตายหรอก The tragedy is to die with commitments undefined. แต่โศกนาฏกรรมนั่นก็คือการตายที่ยังไม่ได้อุทิศถวายตัวเองเลย Convictions undeclared and service unfulfilled. ยังไม่ได้แบ่งปันสิ่งที่เราเชื่อให้กับคนอื่น ยังไม่ได้บรรลุแต่การรับใช้บริการคนอื่นเลย Mother Teresa, แม่ชีเทเรซา who touched so many lives there in Calcutta, in India. ที่ชีวิตของท่านได้สัมผัสชีวิตของหลายๆ คนในประเทศอินเดีย She said, ท่านกล่าวว่า unless a life is lived for others, ถ้าชีวิตเนี่ยไม่ได้อยู่เพื่อคนอื่นแล้ว it is not worthwhile. มันก็ไร้ค่า Martin Luther King, ท่านมาร์ตินลูเทอร์คิง everybody has the power for greatness. ทุกคนมีพลังที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ Not for fame, but for greatness. ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงแต่เพื่อความยิ่งใหญ่นั้น Because greatness
is determined เพราะว่าความยิ่งใหญ่นั้นถูกกำหนดโดย by service. การรับใช้ He also said, ท่านยังคงกล่าว life's most urgent question คำถามที่สำคัญที่สุดด่วนที่สุดในชีวิตก็คือ is, what are you doing for others? เราได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างหรือยัง Mahatma Gandhi, ท่านมหาตมะคานธี you must be the change you want to see in the world. กล่าวว่าเราควรจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราอยากจะเห็นโลกเปลี่ยน The best way to find yourself is to lose yourself in service to others. วิธีที่ดีที่สุดที่จะค้นพบตัวตนของเราเองจริงๆก็คือการปลดปล่อยตัวเองไปกับการรับใช้ผู้อื่น John Kennedy จอห์นเคนเนดี said, do not ask, what can my country do for me? ฉันจะไม่ถามหรอกว่าประเทศของฉันทำอะไรให้ฉันได้บ้าง Ask, what can I do for my country? แต่จะถามว่าฉันจะทำอะไรให้กับประเทศของฉันได้บ้าง And Rabindranath Tagore, ราบินดรานาทากอรี great Bangladesh เป็นชาว writer, เป็นชาว poet. บังคลาเทศเป็นนักกลอนนักกวี Actually, I believe he is the only person in the world who wrote the national anthem of two countries. เขาเป็นคนเดียวในโลกที่แต่งเพลงชาติของสองประเทศ Of India and Bangladesh. ของประเทศอินเดียและบังคลาเทศใช่ไหมคะ Is that right? Yes. Okay. We have the authorities speaking. He said, ท่านกล่าวว่า I slept and I dreamt that life was joy. ฉันหลับแล้วก็ฝันว่าชีวิตนั้นคือความชื่นชม I awoke and I saw that life was service. เป็นกลอนที่เพราะมากนะคะฉันตื่นขึ้นและฉันก็เห็นว่าชีวิตคือการปฏิบัติรับใช้ I acted and behold, service was joy. และฉันก็ได้ลงมือทำและตระหนักว่าการรับใช้คือความชื่นชมยินดีนั่นเอง And that is what we want our students to experience. และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจะใส่เข้าไปในชีวิตของนักศึกษาเราใช่ไหมคะ The joy of service in their life. ความชื่นชมยินดีในชีวิตของการปฏิบัติรับใช้ I'd like us to talk this morning about service learning. อยากจะกล่าวถึงการเรียนรู้การให้การรับใช้ Because as educators, that is something that we all must do. เพราะว่าขณะที่เราเป็นนักการศึกษาเนี่ยมีบางสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ And we must involve all of our students in service learning. และเราก็จะต้องรวมนักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้การรับใช้ด้วย So the question is, what is service learning? และคำถามที่สำคัญคือแล้วไอ้การเรียนรู้การรับใช้นี่มันเป็นอย่างไรล่ะ And how do we do it? และเราทำอย่างไรล่ะเขาต้องทำกันยังไง Sometimes institutions have a day of service. บางครั้งในสถานศึกษาก็จะมีวันหนึ่งที่เราจะออกไปปฏิบัติรับใช้คนอื่น And students and teachers go and they do some projects of service. คณาจารย์นักศึกษาก็จะร่วมมือกันออกไปทำกิจกรรมโครงการอะไรบางอย่างเพื่อรับใช้สังคม And that is good. ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดี But we want students not just to have a day of service. แต่เราไม่ต้องการเพียงแค่มี1 วันที่จะให้นักศึกษาฝึกนักศึกษาออกไปรับใช้คนอื่น We want them to live a life of service. เราต้องการจะให้มันฝังอยู่ในชีวิตของนักศึกษาเพื่อเขาจะดำเนินชีวิตของการรับใช้ตลอดไป And that happens when you involve students in service learning. นั่นก็คือทำได้โดยการเอานักศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องเอามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้การรับใช้ So what is service learning? แล้วการเรียนรู้การให้การรับใช้คนอื่นทำอย่างไรล่ะ It is
experiential education. มันคืออะไรมันคือการให้การศึกษาผ่านประสบการณ์ Not just theoretical, ไม่ใช่แค่ทฤษฎี it's experiential. แต่เป็นประสบการณ์จริง It is something that students do as part of their education. เป็นสิ่งที่นักศึกษาต้องทำเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา They interact with other people. เป็นการจะต้องออกไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น They are applying what they are learning. ๆ และเขาจะต้องนำความรู้ที่เขาเรียนมาเอาออกไปใช้ประโยชน์ In other words, the service is connected to the learning. อธิบายง่ายๆก็คือการรับใช้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเรียนรู้ And they are helping to solve community problems. และนักศึกษาต้องเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับสังคม At the same time, they are thinking about their experience. และขณะเดียวกันเขาก็ต้องคิดถึงประสบการณ์ที่เขาทำนั้นด้วย Like Dr. Foster asked you to do this morning. อย่างเช่นที่ดร.ฟอสเตอร์ได้ให้หลายๆ คน To ทำในเช้าวันนี้ reflect, to think about your own experience. ที่จะคิดถึงและสะท้อนถึงประสบการณ์ความคิดความรู้สึก In order to help achieve objectives for the community, เพื่อจะได้รับผลที่ตามวัตถุประสงค์ที่เราออกไปรับใช้คนในสังคม and also have deeper understanding of their own learning. เพื่อจะให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งในสิ่งที่เขาได้ออกไปรับใช้ So, there are three elements. ดังนั้นจึงมี3สิ่งด้วยกัน You have course content. 1จะต้องมีเนื้อหาวิชา You have the second element, which is meaningful service in the community. ส่วนที่2คือการรับใช้อย่างมีความหมายมีคุณค่า And the third element is critical reflection about what is happening. อันที่3ก็คือจะต้องมีการกลับมาวิเคราะห์มาคิดดูซิว่าเราได้ทำอะไรไป When you put those three together, เวลาที่เราเอา3ส่วนนี้มารวมกัน you have service learning. เราก็จะได้การเรียนรู้ของการรับใช้ So it's related to what they're studying in their course and in their program. ดังนั้นเราจะต้องนำสิ่งเหล่านี้เข้าไปรวมอยู่ในสิ่งที่เราจะสอนในวิ It is ชา making a difference in the lives of other people เป็นการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนหลายๆ คนเลย through service. ผ่านการออกไปรับใช้ And finally, it is helping them to internalize their learning. และสุดท้ายมันเป็นการช่วยให้นักศึกษาเนี่ยถูกฝังถูกซึมซับการศึกษาแบบการรับใช้เข้าไปในตัวเลย Let me illustrate it another way. ขออธิบายในอีกรูปแบบหนึ่ง It is the combination of three things. การเรียนรู้ที่จะรับใช้ประกอบด้วย3ส่วนสำคัญคือ The area of academic study ส่วนที่1คือการศึกษาในเชิงวิชาการ that is connected to a practical experience of service ซึ่งจะเชื่อมโยงไปสู่ประสบการณ์ที่จะทำจริง that involves them with some community. ซึ่งเป็นการเอานักศึกษาไปมีส่วนร่วมกับคนในสังคม Now, when you put those three together, เวลาเราเอา3องค์ประกอบนี้มาอยู่ด้วยกัน it looks like this. มันจะเป็นอย่างนี้ Academic study, ก็คือการศึกษาวิชาการ the practical experience, ประสบการณ์ที่ทำจริง and the civic engagement. และการเข้าไปมีส่วนร่วมในสังคม Now, when you have only two of these, ถ้าเรามีแค่2องค์ประกอบ for example, ตัวอย่างเช่น you have academic study ถ้าเรามีวิชาการอยู่ในหัว and you have practical experience. และเราก็มีประสบการณ์ท You put those two ำ together ถ้าเอา2อันนี้มารวมกัน and you have something called internship เราเรียกว่าการฝึกงานใช่ไหมคะ ออกไปฝึกงาน or field work. หรือออกไปปฏิบัติภาคสนาม And that's good, it's important. ก็สำคัญใช่ไหมล่ะ ก็สำคัญเหมือนกันแหละ But it's only two of the three. แต่ว่ามีแค่2องค์ประกอบจาก3นะ If you put together practical experience ถ้าสมมติมีการออกไปฝึกประสบการณ์การฝึก
and civic engagement, และเข้าไปเกี่ยวข้องกับชุมชนในสังคม involvement in the community. สังคมเกี่ยวข้องกับคนในสังคม You have student volunteer service, มีเราก็จะได้อะไรเราก็จะได้จิตอาสานั่นเอง community service. เป็นการรับใช้ And that บ is ริการ good, สังคม ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะ but it's not connected to what they're studying. แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับด้านวิชาการหรอก For example, that's what often happens when you have a university that has a day of service. บ่อยครั้งเลยที่ตัวอย่างเช่นนะคะที่เราจะมีวันหนึ่งที่เราจะออกไปบริการสังคม Students and teachers go out and they do something. คณาจารย์นักศึกษาออกไปช่วยเหลือสังคมอะไรบางอย่าง Maybe they pick up the trash อย่างเช่น beside the road. เก็บขยะริมถนน That is good, ก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมล่ะ but it's not connected to their area of study. แต่ว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงถึงทางด้านวิชาการอะ And sometimes you have the area of study plus the idea of civic engagement. และบางครั้งเราก็เอาสององค์ประกอบก็คือเอาด้านวิชาการแล้วก็การบริการสังคม And this is what we call civic education awareness. เอามารวมกันเราก็เลยจะได้อะไรนะคะวินิจฉัยศึกษาชุมชน But when you combine all three, แต่เวลาที่เรารวม3องค์ประกอบเข้าไว้ด้วยกันแล้วเนี่ย then you have service learning. เราก็จะได้การเรียนรู้การรับใช้ Does that make sense? เข้าใจไหมคะ So, three elements come together. จะต้องมี3องค์ประกอบมารวมกัน Their area of study, จะต้องมีด้านวิชาการ practical จะ experience, ต้องมีประสบการณ์การปฏิบัติ and involvement in the community. แล้วก็มาเกี่ยวข้องกับชุมชนที่เราอยู่ด้วย You can look at it this way. เราอาจจะมองอีกตัวอย่างหนึ่ง On one side, we have the concept of volunteering and helping in a community. ส่วนหนึ่งเราก็จะมีลักษณะจิตอาสาหรือว่าอาสาสมัคร On the other side, you have the concept of internship. อีกด้านหนึ่งเราก็จะกล่าวถึงการออกไปฝึกงาน You bring them a little closer together and you have community service เวลาที่เรามอง2สิ่งนี้มาอยู่ใกล้กันนิดนึงเนี่ยเราก็จะได้การรับใช้ชุมชน and field experiences. แล้วก็การประสบการณ์ภาคสนาม You join them together เมื่อเราเอามารวมกันเชื่อมหากันเนี่ย and you have service learning. เราก็จะได้การเรียนรู้ที่จะรับใช้คนอื่น The focus brings together two things: เราจะมุ่งเน้นสองสิ่งเข้าหากัน service and learning. ถูกไหมคะ การรับใช้และการเรียนรู้มุ่งเข้าหากัน The purpose brings together two things: เป้าหมายก็นำสองสิ่งเข้าหากัน their career and the community. อาชีพของเขาและชุมชนของเขามุ่งเป้าหมายเข้าหากัน And finally, who benefits? และสุดท้ายใครได้รับประโยชน์คะ Again, two things come together. ก็มีสองอย่าง The one who is providing the service คนที่หนึ่งก็คือผู้ให้การรับ receives ใช้ a benefit because their own understanding is strengthened. ผู้ให้นั้นได้อะไรก็คือได้ประโยชน์ให้เขามีความเข้มแข็งทางความรู้ทางอะไรก็แล้วแต่ And the recipient in the community is blessed by that service. ผู้รับในชุมชนก็ได้รับพรจากการรับใช้นั้นด้วย If we were to look at some examples here, you could see those in the table, the difference between community service, internship, and in the middle, service learning. เวลาที่เราดูในตารางนี้นะคะเราก็จะได้ตัวอย่างดีๆ อย่างเช่นการรับใช้ชุมชน และอื่นๆอีกมากมายในนี้นะคะ Do you see the difference? เห็นความแตกต่างไหมคะ Service learning combines the concept of internship or field work การเรียนรู้ที่จะรับใช้เป็นการรวมกันของ การปฏิบัติภาคสนามหรือประสบการณ์จริง and the concept of community service และ together. การรับใช้ชุมชนไว้ด้วยกัน Who's involved? ใครเกี่ยวข้องในสิ่งเหล่านี้บ้างล่ะ Well, the teacher, แน่นอนล่ะอาจารย์ because it's connected to
what students are learning. เพราะว่าอาจารย์เกี่ยวข้องว่านักศึกษาเรียนรู้อะไรบ้าง Of course, the student แน่นอนต้องมีนักศึกษาด้วย who will have the experience of service learning ซึ่งจะเป็นผู้ที่ได้รับประสบการณ์ในการรับใช้ and the community และชุมชนใช่ไหมคะ where the service learning takes place. ที่เกิดขึ้นที่เหตุการณ์การออกไปรับใช้เกิดขึ้น The teacher identifies what are the needs of the community คุณครูอาจารย์ก็จะต้องระบุว่าชุมชนสังคมนั้นต้องการอะไร and supervises the efforts of the student in the community. และช่วยให้นักศึกษาปฏิบัติลงไปปฏิบัติ The community provides the opportunity for service and for learning. ชุมชนนั้นๆก็ให้หรือเอื้อให้เป็นสถานที่ที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้การรับใช้ And the student is the one who provides the service and learns. และตัวนักศึกษาเองเป็นผู้ที่จัดให้เกิดการรับใช้และเขาได้เรียนรู้ It's even better if there's a small change. และมันจะดีกว่านี้ยิ่งไปกว่านี้อีกถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนิด And หน่อย that is, you have the student, the teacher, ถ้าเรามีครูมีอาจารย์มีนักศึกษา and a community partner. จะดีไปกว่านั้นนะคะถ้าไม่ใช่แค่พื้นที่ในชุมชนแต่มีตัวคนในชุมชนนั้นมาร่วมด้วย That is, it is not the teacher who identifies the need in the community. ดังนั้นก็จะไม่ใช่อาจารย์แล้วล่ะที่จะบอกว่าชุมชนนี้ต้องการอะไรปัญหาเขาเป็นยังไง The community or some entity in the community identifies the need. แต่ตัวชุมชนเองเลยคนตัวแทนของชุมชนเองที่จะบอกว่าเขาต้องการอะไรเขามีปัญหาอะไร And in fact may help coordinate the service learning project. ดังนั้นคนในชุมชนก็เลยมามีส่วนร่วมในการสอนให้นักศึกษาเรียนรู้ที่จะรับใช้ The student still provides the service and receives learning. นักศึกษาก็ออกไปทำการรับใช้แล้วก็ได้เรียนรู้ And the role of the teacher is to connect the teaching objectives with the experiences through reflection. หน้าที่ของครูก็เลยทำการเชื่อมโยงเป้าหมายของการสอนกับประสบการณ์ของนักเรียนแล้วก็สะท้อนออกมาให้เห็น Does that make sense? เข้าใจไหมคะ นึกออกไหมคะ When you engage in service learning, เวลาที่เราเอาการเรียนรู้ที่จะรับใช้เข้ามารวมอยู่ในวิชาเนี่ย as a teacher with your students, you go through 5 steps. เราเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอน5 ระยะ 5 ขั้นด้วยกัน The first step is to investigate. ขั้นตอนแรกก็คือจะต้องออกไปสำรวจ What are the needs of our community ว่าชุมชนของเรานี้เขามีปัญหาอะไรเขาต้องการอะไรหรือ that relate to our area of study? ที่มันเกี่ยวข้องกับวิชาที่เราสอนน่ะ The teacher does that with the students. อาจารย์ก็ต้องทำอย่างนี้กับนักศึกษา Interacting with the community. สอนนักศึกษาให้ออกไปดูซิว่าชุมชนต้องการอะไร The next step is the teacher helps the students prepare so they can give good service to the community. อาจารย์ต้องช่วยเตรียมนักศึกษาสอนนักศึกษาเตรียมว่าเราควรจะเมื่อเรารู้ปัญหาแล้วเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไร So if they are going to serve related to the class they are taking, เวลาที่เราจะสอนนักศึกษาให้ออกไปช่วยเหลือคนอื่นรับใช้คนอื่น ผ่านวิชาที่เราสอนเนี่ย they need to have certain knowledge and skills in order to serve. ก็จะต้องมีความรู้ระดับหนึ่งจะต้องมีทักษะระดับหนึ่งแหละเพื่อที่จะออกไปช่วยเหลือคนอื่น So you don't just suddenly send students ไม่ go ใช่ serve. ไม่ใช่ส่งไปงูปลามั่วๆออกไปไม่ได้ They must be prepared for service. นักศึกษาจะต้องถูกเตรียมพร้อมเตรียมตัวมีความรู้มีทักษะพอที่จะออกไปช่วยเขา They must know what they are going to do and how to do it. อย่างน้อยนักศึกษาต้องรู้ว่าเขาจะทำอะไรและทำอย่างไร Third step, อันดับที่ action, 3 คือท involvement in the community, ำเข้าไปทำในชุมชนนั้นเลย service,
เข้าไปรับใช้เขา Fourth step, ขั้นที่ they come back 4 เมื่อกลับมาแล้วเนี่ย and you talk together. เรามาคุยร่วมกันซิ They reflect on their experience. มาเล่าให้ฟังมาสะท้อนให้ฟังซิประสบการณ์ที่ได้เป็นยังไงบ้าง Maybe they have been writing a journal บางที as they are involved in the community. บางทีก็ต้องบอกให้นักศึกษาเขียนสรุปซิว่าเราได้ประสบการณ์อะไรบ้าง They keep a record of their insights and of what happened. บันทึกสิ่งที่เขาคิดได้อย่างลึกซึ้งจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้น Then they come back and they share about this. จากนั้นก็มาเล่าแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง And finally, และขั้นสุดท้าย celebration. ฉลองนะคะ Celebrate with the community. ฉลองร่วมกันหมดทุกคนอาจารย์ครูและชุมชน The conclusion of a service learning activity or project. นั่นคือการสรุปการเรียนรู้ที่จะออกไปรับใช้โครงการหนึ่ง Take pictures, put them up. ทำทุกอย่างเสร็จเตรียมตัวอะไรผลสรุปเสร็จฉลองเสร็จถ่ายรูปไว้เลย Celebrate. เฉลิมฉลองนะคะ So, ดังนั้น that is what it looks like. มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ What do you think? คิดว่ายังไงคะ Is that something you can do? ทำได้ไหมคะเราทำได้ไหมคะ If we want our students to become committed to a life of service, ถ้าเราต้องการให้นักศึกษาของเรานั้นมีชีวิตเป็นลักษณะที่มีฐานของการรับใช้คนอื่น they must experience service while they are in their education. นักศึกษาก็จะต้องได้รับประสบการณ์จริงต้องลงมือทำจริงตั้งแต่กระบวนการต้นจนจบในการเรียนรู้วิชานั้นๆที่เราสอนเขาในห้องเรียน Let me see, where's the microphone? Oh, here it is. ขอไมโครโฟนด้วยค่ะ ขอเสียงด้วยนะคะฮัลโหล Thank you. I want you to imagine something. ให้เราลองจินตนาการอะไรบางอย่าง I want you to imagine that we are preparing physicians, medical doctors. ค่ะก็คือให้เราลองคิดดูซิว่าเรากำลังจะเตรียมนักศึกษาแพทย์คนหนึ่ง If you were preparing physicians, what would you teach them? ถ้าเราจะเตรียมให้มีนักศึกษาคนหนึ่งกลายไปเป็นแพทย์ได้เนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ What classes would they take? เราจะต้องให้เขาเรียนวิชาอะไรบ้างเรียนวิชาอะไรบ้างคะ Anatomy and วิ physiology. ภาคสรีรวิทยาใช่ไหมคะ What else? อะไรอีกคะวิชาอะไรอีก Chemistry and physics, เคมีฟิสิกส์ biology microbiology, จุลชีววิทยา pharmacology. pharmacology เภสัชวิทยา What else? biochemistry ชี Biochemistry. วเคมี Oh, I think you have a good idea of what classes they should take. ค่ะหลายๆคนก็รู้นะคะว่าต้องเตรียมอะไรให้นักศึกษาคนนี้บ้าง So, our student who is preparing to be a medical doctor, เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่เราจะเตรียมไว้ให้ไปเป็นแพทย์เนี่ย maybe a surgeon, อาจจะเป็นแพทย์สัญ takes all of these classes. ซึ่งจะต้องเรียนวิชาเหล่านี้ทั้งหมด And finally, the day comes for graduation. พอมาถึงวันสำเร็จการศึกษา He receives the diploma. เขาก็ได้รับปริญญาบัตร And the next day, วันถัดไป he walks into the surgery suite. The room for the surgery. เขาก็เดินเข้าไปในห้องผ่าตัด And there on the table is the patient. ทิม เดินเข้าไปถึงก็เจอเตียงที่มีผู้ป่วยอยู่ And suddenly, ทันใดนั้น our graduate นักศึกษาแพทย์ที่เพิ่งจบคนนั้น begins to shake. ก็เริ่มมือสั่นไม่ใช่นักศึกษาแล้วนะ A คะ cold sweat comes down his forehead. เหงื่อแตกเม็ดเป้งๆลงมาเลย He is terrified รู้สึกแย่จริง because he has never been in surgery before. ๆ เพราะว่าไม่เคยผ่าตัดจริงมาก่อนเลย And you say, impossible. เป็นไปไม่ได้ทำไม่เป็นหรอก That would never happen. ทำไม่เป็นทำไม่ได้ไม่เคยทำ And I agree. That would be malpractice.
อันนั้นมันเป็นการปฏิบัติผิดพลาด But do you know, รู้ไหมว่า we do that with our students บางครั้งเราก็ทำอย่างนี้กับนักเรียนของเราเหมือนกันนะ because we expect them, เพราะว่าเราคาดหวังว่า when they graduate, เวลาที่นักศึกษาเรียนจบแล้วเนี่ย to dedicate their life to service. ฝันว่าเขาจะต้องอุทิศชีวิตของเขาให้กับการรับใช้ When they have never had any experience or training in service. ในขณะที่นักศึกษาไม่มีประสบการณ์การรับใช้เลย Do you see the problem? เห็นปัญหาหรือยังคะ เราไม่ได้ให้ประสบการณ์เขาไม่ได้พา We are เขาฝึก expecting them, when they graduate, to do something เราคาดหวังเราหวังว่าเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเมื่อเขาเรียนจบแล้ว for which we have not prepared them. แต่เราไม่เคยช่วยเหลือไม่ได้เตรียมนักศึกษาสำหรับการออกไปรับใช้เลย If we want our graduates to live life of service, ถ้าเราต้องการให้บัณฑิตของเรามีชีวิตของการรับใช้ผู้อื่น then they must receive training and experience in service. นักศึกษาหรือบัณฑิตเหล่านี้ก็ต้องได้รับประสบการณ์จะต้องได้รับการเรียนรู้การเตรียมที่จะออกไปรับใช้ผู้อื่นใช่ไหม As part of their educational จะ experience. ไปเรียนที่ไหนก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของวิชาที่เราสอนถูกไหมคะ Does that make sense? ถูกต้องไหมคะ So this is the essential fourth dimension. เพราะฉะนั้นนี่ก็คือองค์ประกอบ4อย่างที่สำคัญ4 That unless we include it, we do not have true education. ถ้าเราไม่รวมองค์ประกอบเหล่านี้เข้าไปในวิชาที่เราสอน เราก็ไม่ได้ให้การศึกษาอย่างแท้จริงแก่บัณฑิตเหล่านั้นหรอก I am convinced อยากจะ every course we teach, ผมคิดว่านะคะสิ่งที่วิชาที่เราสอนทุกวิชาเนี่ย every program that students study ทุกสาขาที่นักศึกษาเรียนเนี่ย must intentionally involve students in service. เราจะต้องตั้งใจเอานักศึกษามามีประสบการณ์มามีส่วนร่วมในการรับใช้ด้วย Now that's going to require some creativity. ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ It's going to require some thinking and planning. มันจะต้องใช้ความคิดของครูอย่างมากเลยนะต้องมีการวางแผนอย่างดีนะ Because in some classes, it may be easier to think, this is what we will do with our students. เพราะว่าบางวิชาเนี่ยมันง่ายมากเลยที่เราจะคิดว่าเราจะทำอะไรบ้างเราจะสอนอะไรบ้าง Other classes, it may be more difficult to think. บางวิชาก็ยากหน่อยวางแผนยากหน่อยคิดยากหน่อย What will we do to involve our students in service? เราจะเอานักศึกษาเรามาช่วยให้เขามีประสบการณ์ในการรับใช้ได้อย่างไร Connected to what they are studying. พยายามที่จะเชื่อมโยงนะคะเอาการรับประสบการณ์การที่เราจะสอนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราจะสอนเนี่ยอย่างไร Service learning. มันเป็นการเรียนรู้ที่จะรับใช้ And I want to say one more thing. และสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูด The most powerful method วิธีที่ดีเยี่ยมเลยก็คือ is modeling. การเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ You cannot expect students to become dedicated to life of service เราจะไปบอกว่าอยากให้นักศึกษาเนี่ยอุทิศตัวเองนะเพื่อการปฏิบัติรับใช้สังคมนะ if we แต่ตัวเราเอง do not demonstrate that commitment in our life. กับนั่งสบายและไม่ได้แสดงให้เห็นเลยว่าชีวิตเรานี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่จะรับใช้ผู้อื่น That means each of us นั่นหมายความว่าทุกๆคน related to our area of professional expertise. เกี่ยวโยงตัวเองนั้นกับวิชาการที่เราเชี่ยวชาญ For example, library, ตัวอย่างเช่นห้องสมุด nursing, พยาบาล accounting office. การบัญชี Each of us needs to think of how we can use our profession เราทุกๆคนควรจะต้องมานั่งคิดซิว่าวิชาการที่เรามีอยู่เนี่ย for service to others. จะนำมาเกี่ยวข้องมาช่วยเหลือสอนนักเรียนให้ออกไปปฏิบัติรับใช้ได้อย่างไร Because, and by the way, this must be beyond our regular work
for which we are paid. และสิ่งเหล่านี้จะต้องนอกเหนือจากสิ่งที่เราได้รับเงินเดือนนะคะความคิดเหล่านี้หรือการวางแผนเหล่านี้ถูกไหมคะ Otherwise, we are like the innkeeper. เพราะไม่เช่นนั้นเราก็จะทำงานเพื่อเงินเดือนอย่างเดียว I will only serve if you pay me. เหมือนกับเจ้าของโรงแรมที่เมื่อเช้าฟังไปแล้วนะคะเราจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินเดือนฉัน But true service is giving, แต่การให้การรับใช้ที่แท้จริงคือการให้ not getting. ไม่ใช่การรับ So we must model for our students เราควรจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษาของ the เรา service of giving. เป็นการรับใช้ของที่จะเป็นการให้ So each of us, เพราะนั้นเราทุกๆคน using the gifts God has given us, จงใช้สิ่งของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับเรา must identify and engage in service. จะต้องระบุสิ่งนั้นให้ชัดเจนและเอานั้นไปเกี่ยวข้องกับการรับใช้ด้วย A specific service related to our area. ซึ่งจะเป็นการปฏิบัติรับใช้ที่เกี่ยวข้องกับความเชี่ยวชาญของเรา Then we become a community of service. เราก็เลยจะกลายเป็นชุมชนแห่งการออกไปปฏิบัติรับใช้ Because if you just send your students out and you say, go serve, ถ้าเราบอกว่านักศึกษาออกไปออกไปข้างนอกไปรับใช้คนอื่นไปช่วยเหลือคนอื่น and they look at us แล้วพวกเขาก็มองที่ตัวครู and they see that we are not serving แล้วก็เห็นว่าตัวครูก็ไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นเท่าไหร่หรอก beyond our job, ไม่ได้ช่วยเหลือมากนอกเหนือจากงานหน้าที่ประจำของเรา they say, เขาอาจจะคิดว่าmaybe service is not essential. เขาอาจจะมองที่ตัวครูแล้วอาจจะบอกการออกไปปฏิบัติรับใช้คนอื่นนี่อาจจะไม่ได้สิ่งจำเป็นหรอก Do you see why it is so important เห็นหรือยังคะว่าสำคัญทีเดียว that we must model service in our เรา life? ควรจะต้องเป็นแบบอย่างของคนที่ออกไปบริการรับใช้ผู้อื่น And then we must engage our students in service. และสำคัญทีเดียวที่เราจะต้องให้นักศึกษามามีส่วนร่วมในขณะที่เราออกไปปฏิบัติรับใช้คนอื่นด้วย What I would like to do after we come back from the break, we're going to take a break. เดี๋ยวเราจะเบรกกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์มีอะไรให้ท It's good to take a break. ำดีไหมคะจะได้ไปเบรกแล้วนะคะ I love breaks. อาจารย์ชอบช่วงพักมากเลย But when we come back, เวลา I ที่ think เรากลับมา we'll do something important. เดี๋ยวเราจะทำบางสิ่งที่สำคัญมากๆเลย And that is we together as an academic community เราทุกคนเนี่ยเป็นพวกนักวิชาการนักการศึกษาทั้งนั้น will think of some very specific and practical ways เดี๋ยวเราจะคิดวางแผนอะไรบางอย่างนะคะที่สามารถกระทำได้จริง in which we can involve our students ซึ่งจะเอานักศึกษามาเกี่ยวข้องด้วยนะ in student learning, in service learning, ในการสอนให้เขาเรียนรู้ที่จะออกไปรับใช้ and also what we might do และนอกจากนี้สิ่งที่เราอาจจะท in our own professional life ำในวงการที่เราเชี่ยวชาญอยู่ to in some way be involved in service, ที่จะต้องออกไปรับใช้ผู้อื่น in giving, ให้ผู้อื่น in blessing, เป็นพระพรให้กับ in ผู้อื่น making a difference for God in the world. ไปสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นในโลกเพื่อพระเจ้า So we will take 5-minute break เดี๋ยวขอให้เบรก 5 นาทีเท่านั้นนะคะ equals 10. So 5 นาทีเท่ากับ 10 stand up, stretch, ยืนขึ้นค่ะ enjoy, and then come back in about 10 minutes, 10:30. ยืนขึ้นค่ะออกไปเลยนะคะพักผ่อนแล้วกลับมาอีก 10 ช่วงเช้าวันนี้ I would like for us to talk together in very practical ways จะให้เราหลายๆ คนมาจับกลุ่มคุยกัน about how we can make service learning reality. จับกลุ่มคุยกันถึงสิ่งที่จะเป็นไปได้ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะให้เกิดการเรียนรู้ที่จะออกไปรับใช้ให้เกิดขึ้นได้จริงด้วยนะคะ So that it will be reflected in everything we do
at the university. ที่จะสะท้อนให้เอ่อเห็นส่วนต่างๆสิ่งต่างๆที่เราได้ทำในมหาวิทยาลัย Each นี้ program, ทุกๆสา each ขาวิชา course, ทุกๆวิชา and most important, และที่สำคัญที่สุดก็คือ in each of our life. ในทุกๆคนด้วย So, I want to thank again my translator, Dr. Kamanan. ค่ะ Without her, I would be speechless. Speechless in Thai. ค่ะก็กมลนั้นก็เป็นปากให้กับอาจารย์นะคะ So, a special thank you. Well, let's talk about what we will do. เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะว่าเราจะทำอะไรกัน First, I would like to share with you just a few examples. อันดับแรกเดี๋ยวจะให้ยกตัวอย่างให้ดู You know, the old pumps for water that you had to pump with your hand. เคยเห็นปั๊มน้ำสมัยก่อนไหมคะที่จะต้องปั๊มด้วยมือนะคะโยกน้ำด้วยมือ So that they will work, you first put a little water inside and then you can pump. ในประเทศไทยเรามีหรือเปล่าไม่แน่ใจมีเหรอคะค่ะเราต้องหยอดน้ำลงไปนิดนึงก่อนแล้วถึงจะเริ่มปั๊มนะคะโยก So on the screen, I will just share with you a few ideas about what some other universities are doing. เดี๋ยวจะให้ดูบนจอนะคะว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆเขาทำอะไรกัน And then we'll make it very personal. เดี๋ยวจากนั้นเราก็จะลองทำส่วนตัวของเราดู So what will we do? เดี๋ยวดูซิว่าเราจะทำอะไรกัน And maybe we will share some ideas of what we have done already. เราอาจจะแบ่งปันให้เพื่อนๆในกลุ่มฟังว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง Either with our students or in our own life. กับนักศึกษากับชีวิตของเรา Or maybe we will share some ideas of plans of what we might do. หรือเราอาจจะแบ่งปันว่าเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเราจะมีแผนว่าจะทำอะไรดี With our students or in our own professional life. ว่าเราจะทำอะไรกับนักศึกษาของเราเราคิดว่าเราจะทำอะไรกับ To ชีวิตวิชาการของ to เรา incorporate service. ที่จะรวมการให้บริการรับใช้เข้าไปด้วย So first, some examples. มาดูตัวอย่างอันแรกกันนะคะ I've chosen some examples specifically in higher education. ตัวอย่างอันนี้เกี่ยวข้องกับการศึกษาในระดับอุดมศึกษา But I will just mention you can do service learning at any educational level. แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถที่จะให้การเรียนรู้เกี่ยวกับการออกไปรับใช้เนี่ยได้ทุกระดับชั้นการศึกษาเลย But because we are a university, I will mention what some other universities are doing. แต่เพราะว่าเราอยู่ในระดับอุดมศึกษานะคะอาจารย์ก็เลยจะยกตัวอย่างว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง For example, ตัวอย่างเช่น a class of literature. วิชาวรรณกรรม This is a class that is called Young Adult Literature. มีวิชาหนึ่งเป็นวิชาวรรณกรรมเยาวชน The students in that class will partner with a student in the local school, elementary, secondary. นักศึกษาที่อยู่ในโรงเรียนวิชานี้ก็จะร่วมมือกับนักศึกษาในสถาบันอื่นๆที่อยู่ในท้องถิ่น And will read with that student and discuss some literature appropriate for that age. ก็จะมานั่งอ่านวรรณกรรมเยาวชนด้วยกันแล้วก็จะมาถกเถียงคุยกัน Students in human anatomy class นักศึกษาที่โรงเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์ they serve at what are known as centers for independent living or assisted living of older people. นักศึกษาเหล่านี้นะคะบางคนก็ออกไปให้บริการที่ศูนย์สังคมสงเคราะห์นะคะแล้วก็พวกบ้านพักคนชรา Or simply they interact with older people in the community. แล้วก็เข้าไปปฏิสัมพันธ์เข้าไปพูดคุยเข้าไปถามไถ่คนชราในชุมชนของเขา And as part of that, they observe and they analyze the process
of aging on the body. ก็เลยทำให้สามารถวิเคราะห์นะคะผลกระทบของอายุของคนชราเหล่านั้นว่ามีผลอย่างไรต่อชีวิต Students in a class of exceptional children. นักศึกษาที่โรงเรียนวิชาเกี่ยวกับเด็กพิเศษ This is students that may have people that have special needs. เด็กพิเศษก็คือเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษในด้านต่าง Maybe they have disabilities. ๆเขาอาจจะมีขาดความสามารถอะไรบางอย่าง So the students in this class will interact with students with disabilities. นักศึกษาที่โรงเรียนวิชานี้ก็จะไปพูดคุยไปมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กพิเศษเหล่านี้ In a special education program school for those children. ไปลองศึกษาดูวิชาหรือโปรแกรมที่เขาเอาไว้ใช้สอนเด็กพิเศษเหล่านี้ว่าเขาทำกันยังไง This is a class offered at one university called Christianity and Media. มีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะมีวิชาเปิดวิชานี้นะคะคริสตศาสนาและสื่อ The students divide into groups นักศึกษาที่โรงเรียนวิชานี้เขาจะแบ่งออกเป็นกลุ่ม and they take different roles, some the technical roles, some the non-technical. แล้วก็No. Some will video, some will interview. นักศึกษาที่โรงเรียนวิชาสื่อและคริสตศาสนศึกษานะคะบางคนก็เก่งทางด้านเทคโนโลยีกล้องหรือบางคนก็ใช้วิธีไปสัมภาษณ์คนอื่น And they will make a short documentary about a person, their life. แล้วก็สร้างวิดีโอในเชิงสารคดีขึ้นมาเกี่ยวกับบุคคลหนึ่งนะคะชีวิตของเขา Maybe it's a person who is terminally ill. อาจจะเป็นชีวิตของคนป่วยคนหนึ่ง Maybe it is an older person. อาจจะเป็นคนชราคนหนึ่ง But they will make this short video เขาจะทำวิดีโอสั้น about their life, ๆเกี่ยวกับชีวิตของบุคคลเหล่านั้น and then they will give that to the family of that person. แล้วก็เอาวิดีโอเหล่านี้แจกจ่ายให้กับสมาชิกครอบครัวของคนที่เขาไปถ่ายทำมาเนี่ย Do you see they're using their skills in media? เห็นไหมคะเขาใช้ทักษะและความรู้ของเขาในด้านสื่อโสตทัศนศึกษาเนี่ย Filming, interviewing, โดยการถ่ายทำภาพยนตร์โดยการสัมภาษณ์ to do something that will be a blessing. เพื่อจะสร้างออกมาเป็นคลิปวิดีโออะไรต่างๆ แล้วก็ให้กับสมาชิกในครอบครัวของคนนั้น This is a class that involves voice and singing and how to use your voice. วิชาอีกวิชาหนึ่งนะคะเป็นวิชาการสอนใช้เสียง It's called vocal pedagogy. วิชาการใช้เสียง Students in this class, which is part of a music major, นักศึกษาที่โรงเรียนวิชานี้ก็เป็นนักศึกษาที่อยู่ในสาขาดนตรี offer free voice lessons to the students of a high school. สอนนักศึกษาสอนนักเรียนมัธยมปลายนะคะฟรีๆเลยสอนการใช้เสียงให้ The students then of the class with their students, they organize a program, a recital, a concert. ก็นักศึกษาที่โรงเรียนวิชานี้กับนักเรียนมัธยมเหล่านั้นที่เขาสอนกันไปสอนกันมาเนี่ยนะคะก็ได้จัดให้เกิดคอนเสิร์ตทางด้านดนตรีขึ้นมา Montemorelos University in Mexico มีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเม็กซิโก has done an exceptional work of integrating a systemic community plan with their students. A plan for communities with their students. มหาวิทยาลัยแห่งนี้ในเม็กซิโกเนี่ยนะคะเขามีจัดโปรแกรมขึ้นมาอย่างหนึ่งที่จะสอนให้นักศึกษาเข้าไปมีส่วนร่วมในการรับใช้สังคม For example, ตัวอย่างเช่น they will identify a community that has needs for improvement. เขาจะออกไปหาซิว่ามีชุมชนไหนไหมที่มีความต้องการมีความประสงค์อยากจะได้รับความช่วยเหลือในการพัฒนาอะไรด้านใดด้านหนึ่ง Not too far from the university. ที่ไม่ได้ไกลจากมหาวิทยาลัยของเขา And then they will make a plan between different programs of study. เขาก็
ก็จะวางแผนนะคะในท่ามกลางสาขาวิชาต่าง For example, they will have nursing students ๆตัวอย่างเช่นเขาจะมีนักศึกษาพยาบาล who will develop a plan for holistic health for that community. ที่จะมีการวางแผนให้ชุมชนคนในชุมชนเหล่านั้นมีสุขภาพที่ดี And the students in maternal and child health will work with the mothers and infants of that community. และนักศึกษาที่เรียนในสาขาวิชาแม่และเด็กก็จะไปวางแผนเกี่ยวกับแม่และเด็กในชุมชนนั้น Students in the nutrition class will work with the diet and health, nutritional health ๆนักศึ of ก the ษา community. นักศึกษาที่โรงเรียนในวิชาโภชนศึกษาก็จะไปวางแผนเกี่ยวกับคุณค่าทางโภชนาการของอาหารให้สำหรับชุมชนนั้น Students from the public relations marketing area ๆนักศึกษาที่โรงเรียนในสาขาวิชาเกี่ยวกับมวลชนสัมพันธ์ Public Relations สาธารณสุขสื่อสารมวลชนก็จะ will develop public awareness posters and radio announcements. ก็อยากจะไปสร้างเกี่ยวกับการเป็นเสาขึ้นมาแล้วก็มีศูนย์กระจายเสียงนั่นเอง For that community about health and about other topics. ให้กับชุมชนนั้นๆนะคะก็หลากหลายสายงาน Students in the accounting program นักศึกษาที่อยู่ในสาขาบัญชี will offer free financial counseling ก็จะลงไปช่วยชุมชนในด้านของการให้คำปรึกษาทางด้านการเงินการบัญชี to the people of the community. ให้กับชุมชนให้คนในชุมชน Students from psychology program นักศึกษาที่อยู่ในสาขาจิตวิทยา will offer some free emotional social counseling. ก็จะออกไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับทางด้านจิตใจความรู้สึกอารมณ์กับชุมชนนั้น And together with some of the nursing students will develop a addiction-free program. ๆแล้วก็รวมๆกันกับนักศึกษาพยาบาลด้วยก็ได้พัฒนาโปรแกรมเกี่ยวกับการเลิกยาเสพติดขึ้นมา It is a program that involves the university with the community with different of the schools of the university involving their students on an ongoing basis. เห็นไหมคะว่านี่คือตัวอย่างหนึ่งนะคะที่มหาวิทยาลัยได้นำนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวข้องในการออกไปปฏิบัติรับใช้ในสายวิชาที่แต่ละคนถนัดเขาร่วมมือกันนะคะในหลายๆด้าน It's interesting that Mexico is the highest country in the world for problems of obesity. เม็กซิโกเป็นประเทศที่มีคนอ้วนอยู่ในอัตราสูงที่สุด In the world, ในโลกเลยนะคะ number one. And along with that, they have a lot of problems of diabetes แล้วก็มีปัญหาคนที่เป็นโรคเบาหวานเยอะด้วย and other degenerative health diseases. แล้วก็มีโรคอื่นๆอีกมากมาย Because of this program that the university established of service learning, เพราะว่าโปรแกรมที่มหาวิทยาลัยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนการเรียนรู้การออกไปรับใช้เนี่ย working with the communities around the university, ได้ออกไปช่วยเหลือให้บริการชุมชนรอบๆมหาวิทยาลัย the university received the recognition from the World Health Organization มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้รับเกียรติได้รับรางวัลจากองค์การอนามัยโลก as the best educational health education program in the world for helping community health. ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มี health program การสาธารณสุขการสุขศึกษาที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกเป็นโปรแกรมที่ช่วยชุมชนให้มีสาธารณสุขที่ดีที่สุด Just last year. เมื่อปีที่แล้วนี่เอง And it all began as the result of service learning. และเห็นไหมคะว่านี่คือผลของการออกไปรับใช้ผู้อื่น So, it's time for us to think
creatively. ถึงเวลาของเราแล้วนะคะที่จะต้องคิดอย่างสร้างสรรค์ First of all, what experiences do we have already? อันดับแรกก็คือว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างที่เราได้ทำไปแล้วนะคะ To involve our students and ourselves in service. ที่ให้นักศึกษาและตัวเราเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกไปรับใช้ I think if we have some experiences, it will be very good to share those experiences. เพราะฉะนั้นหลายๆ คนที่มีประสบการณ์รับใช้แล้วเนี่ยที่รวมนักศึกษากับอาจารย์ออกไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นการดีที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟัง And then we want to do some forward thinking for the future. และนอกจากนี้เราก็อยากจะให้กระตุ้นให้ทุกคนนะคะลองคิดวางแผนในอนาคตดู What can we do ว่าเราสามารถทำอะไรได้ in our classes that we teach, ทำอะไรได้บ้างในวิชาที่เราสอน in our own personal professional life, ในวงการวิชาชีพของเราในชีวิตส่วนตัวของเราในสายอาชีพของเรา to be involved in service? ที่จะเกี่ยวข้องที่จะลงไปช่วยปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นได้ As I mentioned to you, I think every program that a student studies อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าทุกๆสายวิชาที่นักศึกษาเรียนเนี่ย should incorporate multiple experiences of service learning. ควรจะเชื่อมโยงเกี่ยวข้องการออกไปรับใช้ด้วยแบบหลากหลายด้วย And every class that we teach, และทุกๆวิชาที่เราสอนเนี่ย we should think creatively เราควรจะคิดอย่างสร้างสรรค์สิ and try to include at least one experience of service learning in that class. และลองพยายามคิดอย่างน้อยว่าเราจะทำอะไรที่จะสอนให้เกิดการรับใช้เกิดขึ้นแค่อย่างเดียวก็พอ Some activities of service might be on the campus of the institution. อาจจะเป็นกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยเล็กๆอันหนึ่งก็ได้ I know when I was teaching at a university, ตอนนั้นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย one of the classes I was teaching was educational media. อาจารย์ช่วงนั้นอาจารย์สอนวิชาสื่อการสอนการศึกษา where students learn how to make educational media, PowerPoints and videos. สอนนักศึกษาให้เรียนรู้ถึงสื่อต่างๆที่ใช้ในการออกไปสอนคนอื่น And อย่าง websites. เช่น PowerPoint อย่างเช่นวิดีโออย่างเช่นเว็บไซต์ต่าง And so something I had my students do in that class ๆและมีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ให้นักศึกษาของอาจารย์สอนก็คือ as a service activity คือหนึ่งนั่นก็คือการออกไปรับใช้ was to find a faculty member at the university โดยการออกไปหาfaculty member ออกไปหาอาจารย์หนึ่งคน or a teacher in some school nearby หรือคุณครูตามโรงเรียนต่างๆรอบมหาลัยเรานี่แหละ and ask them what they would like something to be developed for one of their classes. และลองถามคนเหล่านั้นสิว่าเขาต้องการจะให้เกิดการพัฒนาอะไร in educational media. ในวิชานี้นะคะ And then they would develop that as a service for that particular person. พอคนเหล่านั้นตอบกลับมาว่าอยากให้พัฒนานี่นั่นขึ้นมานักศึกษาก็ต้องพยายามทำสิ่งเหล่านั้นลองพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นการตอบสนองรับใช้ความต้องการของสังคม Another one of the courses that I sometimes teach or taught was a course of developmental psychology. และอีกวิชาหนึ่งที่อาจารย์เคยสอนก็คือ developmental psychology Developmental ก็ psychology. คือการจิตวิทยาพัฒนาการ And so the students in that class had a project. นักศึกษาในวิชานี้ก็จะมีกิจกรรมทำ The project was titled กิจกรรมนี้ก็คือ Make a Difference. ทำให้เกิดความแตกต่าง And in the project, the students would spend over at least 3 weeks และในแต่ละโปรเจกต์อันนี้นะคะนักศึกษาจะต้องใช้เวลา3 สัปดาห์ a minimum of 10 hours with a specific person. อย่างน้อยต้องใช้เวลา10 ชั่วโมงกับคนคนหนึ่ง
It could be a child. อาจจะเป็นเด็กเล็ก It could be a teenager. อาจจะเป็นวัยรุ่น It could be a young adult. อาจจะเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง Or it could be an older person. อาจจะเป็นคนแก่คนหนึ่ง And they had some specific things they would do, interview them, find out about their life. และจะต้องกำหนดด้วยนะคะว่าเขาจะทำอะไรกับจะสัมภาษณ์อะไรกับคนเหล่านั้น They would do things with them, อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างกับคนเหล่านั้น but the purpose was not just to learn about that period of life, แต่วัตถุประสงค์ที่ให้นักศึกษาเอาไปทำอย่างนี้ยไม่ใช่แค่เรียนรู้ช่วงจังหวะชีวิตของคนเหล่านั้นหรอก the characteristics and the challenges, ไม่ใช่แค่อุปนิสัยหรือการท้าทายต่าง but it was to also document in ways in which they made a positive influence or blessing for that person's life. ๆแต่ให้บันทึกลงไปด้วยว่านักศึกษาเหล่านี้ได้มีผลกระทบที่สำคัญอะไรบ้างต่อคนเหล่านั้นที่เขาออกไปสัมภาษณ์ Another class that I would teach is qualitative research. อีกอันหนึ่งนะคะอีกวิชาหนึ่งที่สอนก็คืองานวิจัยเชิง Qualitative research. เชิงปริมาณ And one of the things you do in qualitative research เชิงคุณภาพนะคะขอโทษอะไรนะคะ excuse me qualitative research. ค่ะงานวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ Research is either quantitative, numbers, ค่ะ or qualitative, which deals with interviews, observations, ค่ะก็มีงานวิจัยอยู่2ประเภทใหญ่ๆนะคะก็คืองานวิจัยเชิงปริมาณ ซึ่งเกี่ยวข้องกับจำนวนตัวเลขอะไรต่างๆและงานวิจัยเชิงคุณภาพ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสัมภาษณ์การบันทึกความรู้สึกอะไรแบบนี้ And so one of the projects that students would do in that class และหนึ่งกิจกรรมที่อาจารย์กำหนดให้นักศึกษาเขาทำก็คือ is they would find a person 60 years old or more, ให้นักศึกษาออกไปหาคนที่มีอายุมากกว่า60ปีขึ้นไป and then they would interview that person และก็ให้สัมภาษณ์คนนั้น over 2 or 3 times 2-3 ครั้ง for a total of about 2 hours. โดยรวมแล้วเนี่ยให้ประมาณ2ชั่วโมง They would record that interview, แล้วก็ให้บันทึกการสัมภาษณ์นั้น they would transcribe it, แล้วก็พิมพ์ออกมา and then they would write up a case study of that person. แล้วก็ให้เขียนเป็นกรณีศึกษาของบุคคลนั้น And then they would give that case study to the person, their life story. ๆแล้วก็ให้เอาสิ่งที่บันทึกและเขียนไว้นั้นเอากลับไปให้คนที่เขาถูกสัมภาษณ์นั้น That way they were practicing the methods of qualitative research. วิธีการนี้เป็นการฝึกสอนให้นักศึกษาเรียนรู้วิธีการทำงานวิจัยในเชิงคุณภาพ Interview, สัมภาษณ์ textual analysis, เอ่อเอ่อ analysis of วิเคราะห์ text, วิเคราะห์ and writing case studies. แล้วก็ให้ฝึกเขียน Now, those are just some ideas. นั่นเป็นเพียงแนวคิดบางแนวคิดเท่านั้นนะคะตัวอย่างให้เราฟัง Now it's time for you to think about your classes ตอนนี้ถึงเวลาของเราแล้วนะคะที่จะ or about your professional area. ที่เราจะลองดูซิว่าวิชาเราจะทำอะไรได้บ้างหรือสายงานของเรานี้จะทำอะไรได้บ้าง And I want you to think if you're teaching students in classes, ให้คิดด้วยว่าเวลาที่เราสอนนักศึกษาในวิชาของเราเนี่ย at least one class that you teach, อย่างน้อยเอาแค่1วิชาที่เราสอนก็พอ how will you involve students in that class in service learning? ว่าเราจะนำนักศึกษาของเรามาเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นอย่างไร Maybe it's something you've done already, ซึ่งบางคนเนี่ยได้ทำไปแล้วล่ะค่ะ or maybe it's something that you say, aha, อาจจะเป็นบางอย่างที่เราเพิ่งจะปิ๊งไอเดียขึ้นมาเมื่อกี้นี้เอง maybe I can do that. เราอาจจะคิดว่าเราอาจจะอยากทำสิ่งนี้สิ่งนั้น And if you're working in some other area as an educator, หรือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นอาจารย์แต่ว่าเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ in the library, ใน finance, ห้อง dormitories, สมุดฝ่ายการเงินทางหอพักนักศึกษา I want you to think of your professional area. ให้เราลองคิดดูนะคะว่าสายงานที่เราเชี่ยวชาญเนี่ย
and how you can be an example to the students at this university จะสามารถเราเนี่ยจะสามารถเป็นตัวอย่างที่จะให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยนี้ได้เห็น of doing something in service ถึงการออกไปให้บริการรับใช้ that goes beyond your job, ที่นอกเหนือจากงานที่เราทำ but that is related to your area of professional แต่ experience. อย่าลืมว่าต้องเกี่ยวข้องกับสายวิชาหรือสายงานที่เราเชี่ยวชาญอยู่ด้วยนะคะ So that your life will be a powerful model of service. ดังนั้นชีวิตของเราจึงกลายไปเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมนะคะ Okay. I want you to think creatively ตอนนี้คิ for ด just นะ a คะ few minutes. อยากจะลองให้เราคิด 2-3 นาที Then afterwards, we will do some sharing. หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันเล่าให้เพื่อนฟัง Okay? ค่ะ But it's also good to share. แต่ดีค่ะก็แบ่งปันกันเล่าให้กัน And now I want you to have some sharing time with the people near you. แล้วก็ต่อไปนี้ก็อยากจะให้เล่าให้เพื่อนๆที่อยู่ข้างๆฟัง I would like each group to have maybe 3, 4, maximum 5 people. อย่าเกิน 5 คนนะคะ อาจจะ 3 คน 4 คนแล้วก็ประมาณ 5 คน Maybe นะคะ your table. อาจจะเป็นโต๊ะของเรา And I would like for each person at the table to share what you were thinking about. และขอให้ทุกๆ คนในโต๊ะได้มีโอกาสแบ่งปันเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ Either an example of something you have done already, อาจจะเป็นสิ่งที่เราได้เคยทำไปแล้ว or an idea about what you can do with your students or in your own professional life. อาจจะเป็นแนวคิดใหม่ๆที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะว่าเราจะทำอะไรกับนักศึกษาของเราดีและกับสายงาน To ที่ be เราเชี่ยวชา involved ญ in service. และจะต้องเกี่ยวข้องกับการออกไปบริการรับใช้คนอื่นด้วย We will give about 10 minutes จะให้เวลา for 10 you นา to ที share นะคะ some ideas. ให้เวลา10 นาทีในการเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ And then we will ask different tables to share with us. และหลังจากนั้นก็จะให้แต่ละโต๊ะมาแชร์ให้กับเพื่อนข้างโต๊ะฟัง And someone at that table we will ask to tell us one idea that they especially liked from their colleagues at the table. หลังจากนั้นก็จะขอให้ตัวแทนนะคะขึ้นมาบอกว่าอะไรคือสิ่งที่เขาชอบและประทับใจมากที่สุด หรือว่าเป็นไอเดียที่ดีที่สุดในเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเรา So like yesterday, you cannot mention your own idea ห้ามเล่าเกี่ยวกับเรื่องของเราหรือไอเดียของเรา when you share with us as a big group. เวลาที่ออกมาเป็นตัวแทนเล่าให้ทุกๆคนฟังในห้องนี้เนี่ย You will mention the idea of someone else at your group. เราจะกล่าวถึงไอเดียของคนอื่นๆที่ดีที่สุดที่ในกลุ่มคิดว่านะคะ Because that is also service. และนั่นก็คือการบริการรับใช้อย่างหนึ่งด้วย Is that clear? เข้าใจไหมคะไม่ใช่กล่าวถึงไอเดียเราแต่ Is it good? ดีไหมคะดีไหมคะ Okay. So, share now in your group the ideas that you have. ละค่ะเดี๋ยวเรามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันว่าเราชอบ 10 minutes. ไอเดีย10 นาทีค่ะ From your group. ไอเดียต่างๆจากกลุ่มของเรา I had wonderful time ก็ได้มีเวลาช่วงที่ดี listening to the ideas of my group. ก็ได้ฟังเพื่อนๆในกลุ่มของผมนะคะเล่า And maybe you did also. She wants to share Okay, please. สวัสดีค่ะ Good morning everyone. Dr. พรพันธ์ from Community Health Nursing มา Mission Faculty of Nursing ค่ะจะวินัยแปลให้ด้วยนะคะคืออยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าในหลักสูตรของพยาบาลศาสตร์เนี่ยนะคะเราได้มีการทำแบบที่ดร. Wesley พูดถึงเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเป็นโรงเรียนพยาบาล
นานนับ 20 ปีนะคะ I'd like to share experience from the Faculty of Nursing. Ever since we were a School of Nursing over the last 20 years, some of the ways we've tried to do this. เราได้มีการสอนในวิชาการพยาบาลอนามัยชุมชน1 และ 2 And she's going to describe community health nursing 1 and 2. ซึ่งมันจะมีหัวข้อของการสอนก็จะเกี่ยวข้องกับโฮมเฮลท์แคร์นะคะโฮมวิสิตการสคูลเฮลท์นะคะเกี่ยวกับ epidemiology เกี่ยวกับ occupational health nursing. Some of the topics that are covered in this course. ค่ะแล้วก็รวมถึง health education ด้วยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอเราสอนทฤษฎีแล้วเราก็นำนักศึกษาออกสู่การปฏิบัติในชุมชนค่ะ After teaching the theory for the course, then we take the students out to put it in practice in the community. ในชุมชนเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนและกระบวนการดังนี้นะคะ These are some of the procedures and stages. ขั้นแรกก็คือเราจะเข้าไปค้นหาปัญหาของชุมชนโดยการใช้แบบสอบถามและก็อินเทอร์วิวค่ะ First, we try to discover the problems existing in the community. We do this through survey research. แล้วเราก็นำแบบสอบถามมาเพื่อมาอีดิทแล้วก็มาวิเคราะห์หาปัญหาของชุมชน We analyze the findings based on the survey results. หลังจากนั้นเราก็นำปัญหาทั้งหมดเนี่ยมาจัดลำดับความสำคัญของปัญหาร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขของชุมชนนั้นค่ะ Then we prioritize the problems that have been identified together with the community leaders and also the local public health officials. หลังจากนั้นเราก็นำเอาปัญหาที่เป็นอันดับแรกเนี่ยค่ะมาหา Web of Causation. Then we focus on those problems which came out high on the list, the prioritized list. หลังจากนั้นพอได้ปัญหาลำดับที่1แล้วเพราะว่าระยะเวลาเราค่อนข้างสั้นเนี่ยเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกปัญหาเราจึงนำปัญหาลำดับที่1นั้นมาทำ CAP survey ก็คือหา knowledge attitude and practice ในปัญหานั้นๆค่ะ So then because our time is limited, we focus usually on the problem which is the first on the list of priorities. เราก็หลังจากได้ปัญหาแล้วเราวิเคราะห์เว็บแล้วเรารู้ CAP survey แล้วเราก็นำมาจัด master plan และ sub plan. So then we develop master plan, sub plans to deal with that problem. ในการ intervention sub plan ของเราก็จะทำในชุมชนโดยมี people participation ในทุกขั้นตอนนะคะ So it's very important to have local participation at each step of this process. ที่เราทำกิจกรรมที่นักศึกษาได้เรียนมาแล้วนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ home health care home visit school health And some of the topics that we have addressed in past times are the ones she mentioned there in English. แล้วก็มีการอบรมนักเรียนอบรมอสมค่ะ We also train the school children as well, give them some kind of instruction. เรานอกจากพอเราค้นหาปัญหาเราก็จะได้กลุ่มบุคคลที่เป็นโรคเรื้อรังก็คือ non communicable disease นะคะเช่นความดันโลหิตและเบาหวาน We also focus on people who have chronic diseases like diabetes and I missed the other one. hypertension ค่ะ Hypertension. แล้วเราก็ also involve ในเรื่องของการวิจัยในหัวข้อเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับ NCD ด้วยค่ะ So this becomes more than a course but becomes a foundation for research projects as well. ค่ะแล้วเราก็จะมีการประเมินผล And we also assess the results at the end of the class. แล้วเราก็จะมีการกำจัดเห่าซึ่งเป็นบริการวิชาการซึ่งนักศึกษามีส่วนร่วมกับอสมด้วยค่ะ Also a project eradicating lice, if I heard that correctly. ค่ะรวมทั้งฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนในชุมชนด้วยค่ะ Also giving vaccinating children in the communities. แล้วก็มีโมบายคลินิกซึ่งนักศึกษาจะได้เอาวิชาความรู้ที่เรียนมานั้นไปสู่การให้ความรู้ในชุมชนด้วย And we also organize mobile clinics to provide a variety of health services. แล้วนักศึกษายังจะได้เห็นภาพของการรีเฟอร์ข้อมูลที่ได้หลังจากที่เราจะออกจากพื้นที่เนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วย So students have opportunity to observe the process of collecting the data and then passing this information on
to the responsible officials in that locality. เรายังให้นักศึกษามีภาวะผู้นำและภาวะผู้ตามในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ Students learn the role of being both leaders and followers in the various group activities. และรวมถึงการคิดคำนวณพวกอัตราต่างๆในวิชาวิทยาการระบาดนำมาสู่การนำไปใช้ด้วย And they also learn the steps from thinking, analyzing, and putting into practice. รวมทั้งการ presentation ในลักษณะของกราฟิก presentation ต่างๆด้วย Then ค่ะ we ask them to summarize what they have done or learned through presentations which involve graphic. And then make a full report for the teacher and สำหรับหน่วยงานด้วยค่ะแล้วก็เนื่องจากปีนี้นะคะถือโอกาสนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่าปีนี้คณะพยาบาลศาสตร์ได้รับการร้องขอจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากสาธารณสุขอำเภอค่ะให้เราดำเนินการเราเรียกว่าเป็น community health diagnosis เนี่ยค่ะที่มหาวิทยาลัยของเราด้วย And this year, the Mission Faculty of Nursing has been approached by the public health officials here at the Muoc Lek District asking for assistance once again. ใน AIU เพราะฉะนั้นก็จะมีขั้นตอนอย่างที่ได้เล่าไปนะคะอาจจะสมาชิกทุกคนในที่นี้ทั้งอาจารย์และเจ้าหน้าที่จะได้รับการสอบถามในข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างที่ได้เล่าไปค่ะ Some of you may also, in the course of your work, be involved in this. You may be asked questions or there may be discussions as you interact. แล้วเราก็จะมี people participation ซึ่งเป็นกลยุทธ์และกลวิธีที่สำคัญที่จะต้องให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในกระบวนการต่างๆของเราด้วยนะคะ As a very important part of the process is the involvement of all interested stakeholders. ขอบคุณค่ะ thank you And thank you. That is excellent. ขอบคุณมากนะคะเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ I especially like the needs assessment at the beginning. ก็ชอบการประเมินนะคะตั้งแต่เริ่มต้น And they share that information with the community leaders. แล้วก็ได้แบ่งปันข้อมูลที่ได้ให้กับผู้นำชุมชน And they identify priorities. แล้วก็จัดสรรความสำคัญ And as you were talking about that, อย่างที่อาจารย์ดร.พรพันธ์ได้กล่าวไว้ an idea came to my mind. ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่า You mentioned that maybe in your class they will address the top priority. ในวิชาที่อาจารย์ดร.พรพันธ์ได้สอนเนี่ยเขาจะได้จัดอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุด But maybe there are other things that are also important. แล้วก็ได้จัดสิ่งอื่นๆที่สำคัญเหมือนกันแต่ว่าลองลงมา And you could look at the list แล้วก็ให้เรามองในรายการที่เราจัดขึ้นมาเนี่ย and say, oh, maybe this one will be good for that class. แล้วพอเราได้รายการต่างๆขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะอาจจะคิดเกิดไอเดียว่าสิ่งนี้นะอาจจะดีสำหรับวิชานี้นะ And this one maybe will be good for that class และ to involve students. อาจจะไปดีสำหรับวิชานี้ก็ได้ So an introductory course in your discipline could conduct the needs assessment. ดังนั้นในวิชาเบื้องต้นของแต่ละสาขาเนี่ยจึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าเราจะมีการประเมินตั้งแต่เริ่มต้น And based on the needs that are identified, those could then be distributed to other classes in the program that are more advanced. และนำผลการประเมินนั้นมาไล่เรียงดูที่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ความต้องการเหล่านี้มันควรจะไปอยู่ในวิชาใด I think that's excellent. และนั่นเป็นไอเดีย And ที่ then ดี she มาก mentioned that at the end they would do an assessment. และในตอนสุดท้ายของกิจกรรมก็ยังได้ทำการประเมินอีก And that assessment was a formal assessment และเป็นการประเมินที่เป็น where they get feedback from people เป็นการประเมินแบบเป็นทางการด้วยนะคะว่าคนที่ได้รับการบริการวิชาการเนี่ยเขาคิดอย่างไร And she even mentioned that some of the experience were the basis for student research. แล้วก็ผลเหล่านี้ยังไปมีส่วนในงานวิจัยของนักศึกษาด้วย And I will just add something. แต่ว่าจะมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถาม And also faculty research and publication. แล้วเกี่ยวข้องกับงานวิจัยของอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ
Sometimes, as faculty, we say, "Oh my, what can I do for research? ครูบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราจะทำงานวิจัยอะไรดีนะเนี่ย I need to publish." เราต้องตีพิมพ์ด้วยเราต้องการตีพิมพ์ด้วย I want to tell you something. อยากจะบอกอะไรว่า When you're involved with community activities with your students, เวลาที่เราเอานักศึกษาออกไปทำกิจกรรมในชุมชนของเราเนี่ย and you write up those experiences, เราก็เขียนประสบการณ์ที่ได้ the journals like that articles. วารสารต่างๆ ชอบบทความวิชาการเหล่านี้นะคะ They are so tired of seeing people submit articles that are just from library research. พวกบรรณาธิการวารสารเหล่านี้เขาจะเบื่อต่อการที่คนจะเขียนสิ่งตีพิมพ์ในเรื่องของไปวิจัยข้อความในห้องสมุดมาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ Even laboratory research, they get so many articles. แม้แต่งานวิจัยที่อยู่ในที่ได้เกิดจากห้องปฏิบัติการก็ตามก็ But they especially like articles that involve community activities. เขาก็ยังคงรู้สึกเฉยๆแต่พวกวารสารเนี่ยจะชอบที่จะตีพิมพ์ข้อความบทความอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับชุมชนด้วย So it has so many benefits. เพราะฉะนั้นจึงได้ประโยชน์มากมายนะคะ Very, very good. สิ่งที่ดร.พรพันธ์พูดขึ้นมานี้เป็นสิ่งที่ดีมากได้ประโยชน์มากมายหลายด้านทีเดียว So what's another idea that you would like to share? มีความคิดอื่นไหมคะ Oh, what is this? We are running out of time already? We are just beginning. เขาชูป้ายแล้วนะคะ5 นาที Okay. Someone very quickly mention something from your group. ไหมคะมีใครอยากจะออกมาแบ่งปันไหมคะแบบเร็วๆนะคะไม่ต้องเยอะมากสั้น Who would like to mention, please? ๆค่ะอาจารย์โนล่านะคะ I would like to mention something that Achan Nakhon mentioned in our group อยากจะเล่าให้ฟัง about ว่า service learning in his class. อยากจะเล่าให้ฟังว่าอาจารย์นครได้เล่าให้ฟังว่าอย่างไรเกี่ยวกับการให้การบริการในวิชาของ He teaches English in the Thai program, สอนวิชาอาจารย์นครสอนวิชาภาษาอังกฤษในให้หลักสูตรไทย and he mentioned how he takes his students for service learning to teach English in the local school. And he mentioned the process similar to what was mentioned earlier. They conduct with the students a needs survey to find out the needs for the community or for the school. ก็อันดับแรกนะคะอาจารย์นครก็ได้เอานักศึกษาเนี่ยลองออกไปประเมินดูซิว่าชุมชนเนี่ยมีความต้องการอะไรบ้าง And then they bring the documents and they look at it and find out what is the most important need, and then they gear their teaching towards that particular need. แล้วก็กลับมาแล้วก็ดูซิว่าชุมชนเขาบอกว่าเขาอยากได้อะไรเขามีปัญหาอะไรแล้วก็เอามา list ดูแล้วก็ปรึกษากัน And then they conduct the classes on, they realize that if they conduct it on Sunday, it's not possible for most students to attend, so they conducted it on Friday morning. เขาก็ได้มีการเรียนการสอนในช่วงเช้าวันศุกร์ And he also said giving a certain percentage of the grade for that particular assignment helped the students to be motivated to participate. ค่ะก็แล้วเขาก็ให้คะแนนเพิ่มเติมแก่นักศึกษาที่ให้ความร่วมมือแก่โปรเจกต์ต่างๆที่อาจารย์เขาได้ตั้ง And ขึ้นมา something very interesting he mentioned was that they carried on this activity for 2 or 3 years in เขา the ได้ same ทำ school. กิจกรรมเหล่านี้ต่อเนื่องนะคะเป็นเวลา 2-3 ปี And what was very fascinating, he mentioned that some of the students, when they go back to their own village or in their own community, they conduct their own English camps for their own hometown or their own home school, following the same procedures นั that กศึกษา they ที่ did in ผ่านวิ class. ชาของอาจารย์นครที่ได้ทำกิจกรรมเสริมหลักสูตรเหล่านี้นะคะเมื่อเวลาที่เขาเรียนจบไปกลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนท้องถิ่นของเขาเขาก็ได้ทำกิจกรรมเหล่านี้เป็นการเปิด English Camp ให้กับเด็กๆในชุมชนของแต่ละคนด้วย And that's what you want. และนี่คือสิ่งที่เราต้องการจะทำถูกไหมคะควรจะ Students who get so excited about service นักศึกษารู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับการออกไปรับใช้ผู้อื่น that they just can't stop doing it. ไม่สามารถที่จะหยุดตัวเองที่จะออกไปช่วยเหลือคนอื่นได้ I'm going to try to finish in about 5 minutes. พ
พยายามที่จะจบภายใน5นาทีนะคะ But I want to say what I heard from this person. เขาบอกว่าอยากจะเล่า She shared a ก very มลนั้นเล่าให้เขาฟัง interesting ว่าอะไรบ้าง thing that she does with her students in microbiology. ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่ากมลนั้นเล่าให้อาจารย์เขาว่าไงบ้างนะคะ You know, in microbiology, they study about bacteria and about yeast. ในวิชาจุลชีววิทยาที่สอนก็จะสอนเกี่ยวกับแบคทีเรียกับเชื้อราเชื้อยีสต์ And so, what she does is she has the students learn how to make yogurt with the special bacteria to make yogurt. ก็ได้สอนนักศึกษาให้ทำโยเกิร์ตนะคะโดยใช้แบคทีเรียจำเพาะตัวหนึ่งใส่ลงไป And how to make the bread dough like for pizza แล้วก็ทำ with yeast. ทำพิซซ่านะคะทำเบรดทำแป้งโดให้มันฟูขึ้นว่าทำยังไงโดยใช้ยีสต์นะคะ And the fermented แล้ว mushrooms. ก็แหนมเห็ดนะคะแหนมเห็ด Because many people do not know how to make those. เพราะว่าคนในท้องถิ่นของเราบางคนก็ So the ยังไม่รู้ว่า students ทำพิซซ่า learn about that. นักศึกษาก็เรียนรู้ก่อนอันดับแรก And then they offer a special program where they invite people from the community who want to learn how to make the yogurt and the pizza dough and the mushrooms. แล้วเราก็จัดกิจกรรมที่เชิญคนในชุมชนนะคะมาว่าใครสนใจจะมาฝึกทำโยเกิร์ตแล้วก็แป้งพิซซ่าแล้วก็แหนมเห็ด So the people come and the students demonstrate how to do that. แล้วก็คนเหล่านี้ผู้สนใจก็มาแล้วนักศึกษาก็เป็นคนแสดงให้ดูสาธิตให้ดู And then they have celebration. แล้วเขาก็ได้เฉลิมฉลองด้วยกัน They eat the food. แล้วก็ได้กินด้วยกันนะคะได้กินพิซซ่าด้วยกัน And that sounded very good. แล้วก็น่ารู้สึกดี So, you see so many ideas. ค่ะเราก็เห็นหลาย ๆ คนก็มีแนวคิดมากมายที่ดี ๆ นะคะ And so I just want to finish quickly. ค่ะ First of all, Ellen White said some things about service learning. นางเอเลนจีไวท์ได้กล่าวเกี่ยวกับการเรียนรู้ที่จะรับใช้ She said, "What is the essential education for this time?" ในยุคปัจจุบันนี้การศึกษาหัวใจที่สำคัญจำเป็นของมันคืออะไรกันแน่ Education means much more than many people suppose. การศึกษานั้นมีความหมายมากมายมากกว่าคนจะเข้าใจ True education embraces the physical, mental, and moral training. การศึกษาที่แท้จริงนั้นครอบคลุมถึงทางด้านกายภาพจิตใจและศีลธรรมจรรยา so that all the powers will be developed. เพื่อที่พลังทั้งหลายสิ่งหลายอย่างทั้งหมดในมนุษย์เนี่ยจะได้พัฒนาขึ้นมา To do service for God and for humanity. พัฒนาขึ้นมาอะไรเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะรับใช้พระผู้เป็นเจ้า และเพื่อที่จะทำงานให้กับรับใช้มวลมนุษย์ She also said that the aim of education is service. ยังได้กล่าวถึงว่าวัตถุประสงค์ของการศึกษานั้นคือ She said the true object of education is to prepare men and women for service. วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการศึกษานั้นคือการให้มนุษย์ชายและมนุษย์หญิงนะคะพร้อมและเหมาะสมที่จะออกไปรับใช้คนอื่น The education needed is that which will qualify young people for practical service. สิ่งที่จำเป็นของการศึกษานั้นก็คือเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนมีคุณสมบัติที่จะพร้อมจะออกไปรับใช้ She said that service itself is an education. เพราะฉะนั้นนายเลนจิไวท์ได้สรุปว่าการปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นนั้นคือการศึกษานั่นเอง She says students are not to wait until sometime after they finish school to do service. นักศึกษาเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาแล้วค่อยออกไปรับใช้ผู้อื่น But rather, during their student life, they should engage in service. หากแต่ว่าการปฏิบัติรับใช้การออกไปรับใช้ควรจะต้องเกิดขึ้นในการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย So while they are students, they should experience service. ดังนั้นในขณะที่เขาเป็นนักศึกษาอยู่เขาควรจะได้รับประสบการณ์การให้รับใช้ผู้อื่น Then she says, there are so many different ways in which students can experience service. มีตั้งหลายวิธีการที่นักศึกษาจะได้มีประสบการณ์ออกไปรับใช้ผู้อื่น She says, let them organize into small groups for service. คว
ควรจะให้นักศึกษาเองนะคะคิดที่จะฟอร์มกลุ่มขึ้นมา แล้วก็คิดว่าจะให้รับใช้ผู้อื่นอย่างไร Finally, she says that service will be learning here and hereafter. นางเอเลนจีไว้ยังได้บอกด้วยว่าการศึกษานี้ควรจะต้องทั้งชีวิตในทั้งควรจะต้องเกิดขึ้นในณปัจจุบันและในชีวิตในโลกหน้าด้วย She says, in our life here, even though it is sinful, service is the highest education and greatest joy. ชีวิตในปัจจุบันในโลกนี้ถึงแม้จะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความบาปนะคะการออกไปรับใช้ก็ยังเป็นการศึกษาที่ถือว่าสูงที่สุดแล้ว And in the future state, it is in service that our greatest joy and highest education will be found. และในโลกในอนาคตหรือชีวิตในอนาคตก็ไม่ควรจะถูกจำกัดนะคะจะต้องมีการปฏิบัติรับใช้ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่และการศึกษาที่สูงสุดยิ่งกว่านั้นอีก Finally, I'd like to share with you the results of service. แล้วผลของการรับใช้มันคืออะไร There have been some research studies done about students when they engage in service. What is the result? มีผลของการศึกษานักศึกษาที่เข้ามีส่วนร่วมในการรับใช้ชุมชน This was a study of over 22,000 university students. มีการศึกษานักศึกษาจำนวนประมาณ 20,000 กว่าคนนะคะที่อยู่ในระดับปริญญาตรี who engaged in service learning. ที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ไปรับใช้ผู้อื่น 82% มีถึง82%ทีเดียว said that their service experience improved their understanding of the academic material. เขาบอกว่านะคะนักศึกษา 82% จาก 20,000 กว่าคนเนี่ยบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยประสบการณ์ที่เขาได้ออกไปปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นขณะที่เขาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยช่วยเพิ่มพูนความสามารถในการเรียนรู้ของเขาด้วย The research study also found that those students that engaged in service were able to better apply their learning in real life situations. แถมยังช่วยให้สามารถapply นะคะนำความรู้ที่เรียนมาจากห้องเรียนเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงด้วย In terms of career results, ในแง่ของผลของอาชีพ this is a study of over 2,000 students who in their first year weren't sure what they should study. เป็นงานวิจัยที่ไปสำรวจนักศึกษาชั้นปี 1ประมาณ 2,000 กว่าคนว่าตอนแรกๆเข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะจบไปทำอาชีพอะไรดี But they became involved in service learning. และหลังจากนั้นนักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการเข้าไปปฏิบัติรับใช้สังคม As a result, over 40% chose a career that involved service. หลังจากนั้นนะคะ 40% ของนักศึกษาเหล่านี้สุดท้ายก็เลือกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับที่เขาไปให้บริการมานั่นเอง Compared to only 18% who chose a career of service when they had not been involved in service. เปรียบเทียบกับอีก 18% นะคะเมื่อกี้ 40 อันนี้อีก 18% เนี่ยเลือกที่จะมีอาชีพที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่เขาไปให้บริการมา Also, finding a career that gave personal satisfaction. To have a career that gave satisfaction. ค่ะนอกจากนี้นักศึกษากลุ่มหนึ่งที่พยายามหาวิชาชีพที่เขาชอบส่วนตัวนะคะ Was higher when students had been involved in service activities. ก็คือว่านักศึกษาค้นพบว่าตัวเองต้องการอาชีพอะไรอย่างชัดเจนหลังจากที่เขาได้ออกไปมีประสบการณ์รับใช้ผู้อื่นแล้ว Comparing service learning to just community service. เวลาที่เราเปรียบเทียบคำว่าการเรียนรู้ที่จะออกไปรับใช้ Remember, กับการรับใช้สังคม service learning is connected to area of study. จำไว้นะคะว่า service learning หรือการเรียนรู้ที่จะออกไปรับใช้มันจะต้องเกี่ยวกับวิชาการ Community service is service, but it's not connected to area of study. แต่ว่าการรับ
ใช้สังคมเปล่าๆหรือ community service เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับวิชาการ For both writing skills and academic achievement, GPA, การทักษะการเขียนกับเกรดเฉลี่ยโดยรวม the effect was higher for those who did service learning compared to just community service. จะช่วยมีผลกระทบอย่างสูงนะคะทั้งสองอย่างเนี่ยคือทักษะการเขียนกับเกรดเฉลี่ยของนักศึกษาเนี่ยมีผลกระทบอย่างสูงต่อผู้ที่ออกไปเรียนรู้ที่จะรับใช้มากกว่าผู้ที่จะออกไปรับใช้สังคมเข้าใจไหมคะ Finally, อย่างนี้แตกต่างกันนะ here is a study that looked at the effects of service on 11 outcomes. สุดท้ายมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบของการออกไปปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นต่อ They found that when students engaged in service, เขาพบว่า when students engaged in service learning, นักศึกษาที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ที่จะออกไปรับใช้เนี่ย their GPA is higher. เกรดเฉลี่ยสะสมเนี่ยสูงกว่า Their writing skills become better. ทักษะการเขียนก็ดีกว่าด้วย Their critical thinking skills are higher. ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทักษะการคิดวิเคราะห์ก็ดีด้วย They become more involved in activism. เขานักศึกษาเหล่านี้มีความตื่นตัวในการทำกิจกรรมต่าง In promoting racial understanding. ๆ ที่จะส่งเสริมความเข้าใจในเรื่องเชื้อชาติที่แตกต่าง They feel more self-confident. รู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น They have better leadership ความ skills. เป็นผู้นำที่ดีกว่าคนอื่น They have choice of service career. มีทางเลือกของอาชีพบริการมากกว่าผู้อื่น And they have plans to participate in service after they graduate. และเขาก็มีแผนต่างๆ ที่จะคิดว่าจะมีส่วนช่วยรับใช้สังคมอย่างไรหลังจากที่สำเร็จการศึกษาแล้ว Here are the voices of some students. และนี่คือเสียงจากนักศึกษาบางคน Through reflecting on my service experiences, I gained intense awareness of myself. เมื่อสะท้อนถึงประสบการณ์การรับใช้ของฉันเรียนรู้บางอย่างมากถึงตัวของฉันเอง The privilege that I experience and the profound injustice in our world. ประสบการณ์พิเศษที่ฉันได้รับความอายุติธรรมที่ซ่อนอยู่ในโลกของเรา Service has taught me courage, compassion, love, appreciation, teamwork, and humility. การออกไปบริการรับใช้ผู้อื่นนั้นสอนให้ฉันมีความกล้าหาญความเมตตาความรักความชื่นชม I have seen hardship and pain and the power that a simple act of kindness holds. ฉันได้เห็นความยากลำบากความเจ็บปวดและพลังของความเมตตาที่ยึดเหนี่ยวไว้และการเปลี่ยนแปลงฉันตลอดไป And I have been forever changed by the people I have met, worked with, and served. ฉันได้รับการเปลี่ยนแปลงตลอดไปโดยคนที่ฉันได้ไปพบโดยฉันได้ไปบริการพวกเขา College is not just about the experiences that shape you, but the way you are able to shape others while you're here. คนนี้บอกว่ามหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นเพียงประสบการณ์ที่กำหนดเรา แต่เรายังมีทางอื่นที่จะให้ไปอีกในขณะที่เราอยู่ที่มหาวิทยาลัย Service has given me unique and invaluable opportunity to engage in my community. การออกไปปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นนั้นช่วยให้ผมนั้นมีโอกาสที่มากมายหลากหลาย และรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าที่ได้มีส่วนร่วมในชุมชนของผมเอง To burst the university bubble and truly make a difference. มหาวิทยาลัยสร้างความแตกต่างให้ผมอย่างแท้จริง And we could listen to the voices of other students. และมีอีกมากมายนะคะจากนักศึกษาอีกหลายๆคน For example, the last one here. อย่างสุดท้ายจากคนนี้นะคะ Service is not just something I do. การออกไปบริการรับใช้ผู้อื่นนั้นไม่ใช่เพียงบางสิ่งที่ผมทำ It is now a part of who I am. แต่ตอนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งฝังอยู่ในชีวิตผมแล้วล่ะ Ellen White talked about the results. นางเอลินจีไว้ได้กล่าวถึงผลของการ She ออกไป says รับ that ใช้ service provides direction in life. การปฏิบัติรับใช้นั้นทำให้เกิดทิศทาง
It gives ชีวิตที่ชัด students เจน a sense of purpose. ช่วยให้นักศึกษาได้เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของชีวิต She says that it cultivates talent. มันปลูกฝังความสามารถต่าง She says that it offers students enduring happiness. ๆ ช่วยให้นักศึกษานั้นได้มีความอดทน มีความสุข And perhaps the most important, และ it prepares students for heaven. และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยเตรียมนักศึกษาสำหรับแผ่นดินสวรรค์ So, in conclusion, ในบทสรุป selfless service การรับใช้ด้วยความเสียสละไม่เห็นแก่ตัว is essential. เป็นสิ่งจำเป็น Before us is a world. ก่อนที่จะมีเรามีโลก It's a world of need. เป็นโลกที่มีความต้องการมากมาย Dedicate your life and the life of your students to serving others. จงอุทิศตัวของเราเอง และช่วยสอนให้นักศึกษาของเราได้อุทิศตัวของพวกเขา เพื่อที่จะรับใช้ผู้อื่น Cast your own life in the furrow of the world's need. วางชีวิตของเราให้ไปในวิถีเดียวกับความต้องการของโลกใบนี้ Help your students realize that a fullness of life is a life poured out for others. ช่วยให้นักศึกษาของเรารู้ว่าความสมบูรณ์แบบของชีวิตคือชีวิตที่ทุ่มเทให้เพื่อผู้อื่น In Seventh-day Adventist education, ในการศึกษาแบบแอดเวนทิสนั้น we have a commitment to service. เรามีพันธกิจอันหนึ่งก็คือการรับใช้ May it be a reality in your life ขอให้มันเป็นจริงในชีวิตของเราทุกคนนะคะ and in the life of your students. และชีวิตของนักศึกษาของเราด้วย May God bless you. ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ